หมดอีกนี่นักมายากลหรือเปล่าอุ้ยถ่ายไม่ทันนะขออีกรอบได้ไหมคะไม่น่าเลยอ่ะขอน้ำใกล้ๆเลยได้ไหมคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ระนองนะคะแล้วก็เย็นๆอย่างนี้นะคะเราจะออกไปที่ป่าชายเลนกันค่ะจะไปชิมเพลียงค่ะเคยเห็นไหมคะเพลียงที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเศษซากไม้อ่ะเขาบอกรสชาติเหมือนหอยนางรมแล้วก็แถวนี้นี่เยอะมากซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนในบริเวณนี้นะคะเราก็จะไปกับเหมือนเดิมอาจารย์ต้อมนะคะจากเกษตรค่ะมันลื่นนี่นะตรงเนี้ยมินฟังมาแล้วเพลียงคือสัตว์ในตระกูลสลาบาลัมฟรอสซัมเป็นสัตว์มีปล้องมันกินสิ่งที่มากับน้ำใช่ไหมคะมันกรองกินสิ่งที่มาจากน้ำเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยมันต้องอุดมสมบูรณ์มันถึงจะมีเพลียงเยอะนะคะในป่าชายเลนก็จะมีปูดำมีลิงมีปูก้ามดาบมีปลาตีนมีสัตว์น้ำเล็กๆทุกชนิดนะคะเดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อที่เห็นพุ่งขึ้นมาตรงนี้คือรากอะไรอะคะรากต้นสะแหมขาวแล้วต้นมันอยู่ไหนอะคะต้นอยู่ตรงนู้นใบขาวๆนั้นอ๋อคือต้นใหญ่ๆคือตรงนั้นเลยรากเขาก็โผล่แบบนี้หรอครับเขาเรียกรากคล้ายแท่งดินสอไหมคล้ายไหมคล้ายแท่งดินสอไหมมันคือรากอะไรอะคะรากอากาศรากของต้นสะแหมขาวเป็นรากพิเศษอะอ๋อคือแสดงว่าที่โผล่ขึ้นมาตรงเนี้ยก็คือมาจากต้นใหญ่ๆตรงนั้นอันนี้คือต้นอะไรคะตรงกลางใบใหญ่โกงกลางใบใหญ่ใช่แล้วรากมันทำไมเป็นรากค้ำยันเขาจะอยู่ในพื้นที่แบบไหนคะในป่าชายเลนที่อยู่บริเวณชายคลองได้อันนี้ทำอะไรอยู่คะเพลียงครับเราดูยังไงว่าเพลียงอยู่ตรงไหนเนี่ยมีรูน้อยๆแล้วไงต่อคะก็ต้องตัดออกมาแล้วก็เผาอ๋อคือต้องดูนั่นเองเราก็จะตัดเลยใช่ไหมคะอ๋อเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพลียงเป็นสัตว์ชนิดไหนคะนี่ก็เราก็จะหาแต่ปูจะจับปูมันเป็นกลุ่มหอยนะตัวนี้นะมันหอยทำไมมันถึงอยู่ในรากไม้ที่ตายแล้วอะคะมันต้องเจาะลงไปนี่ถ้าเกิดไม้ที่มันยังมีชีวิตอยู่ยังมีเซลล์อยู่เนี่ยมันก็เจาะยากอาจจะมาเกาะลงเกาะแล้วแหละแล้วก็ค่อยๆใช้ไม่ที่มันจะหลั่งสารมานะพี่เนาะหลั่งสารมาเพื่อจะย่อยสลายพวกนี้เหมือนกันกับในแนวปะการังมันก็จะมีหอยที่อยู่ในก้อนปะการังลงเกาะปุ๊บหลั่งสารฟรึบลงไปแล้วก็เป็นแอ่งให้ตัวเองอยู่ก็ค่อยๆโตหลั่งสารโตไปเรื่อยๆก็เป็นที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยอ่ะในป่าชายเลนนี่มันเดินเข้าไปได้ไหมอะคะปีนเข้าไปเลยอย่างนี้เลยเหรอคะมันเดินยากเหมือนกันนะคะเนี่ยนกเพียบเลยนี่นะคะปีนเข้าไปแล้วนะคะโหอยากเข้าอ่ะเข้าไปได้แต่ต้องใส่รองเท้าหน่อยบางทีมีคนนั้นนี่คือเข้าไปเก็บตัวอย่างอะไรบางอย่างแน่นอนมินกำลังจะพยายามเข้าไปในป่าชายเลนเช่นกันมินเนี่ยนะคะเป็นแชมป์ปีนผามาก่อนมันจะหักไหมอะคะไม่หักก็คือไม่เหลือมันมีอะไรอันตรายในป่าชายเลนไหมคะจะมีงูบ้างงูกงกามันกัดปะถ้าไม่เหยียบมันไม่กัดสีอะไรคะสีคล้ายๆรากไม้เลยขนาดก็เท่าโอ้ฟังแล้วอุ่นใจป่าโกงกางนี่มันเข้ามาแล้วมันเย็นสบายนะที่พื้นเห็นอะไรไหมเห็นแดงๆไหมไหนคะนั่นนะครับเขาเรียกหอยถั่วแดงนะหอยถั่วแดงใช่ค่อนข้างเล็กมากเลยเล็กกว่าถั่วแดงอีกค่ะหอยถั่วแดงเขาทำอะไรอะไม่ได้มีประโยชน์ในเรื่องของการบริโภคหรือเศรษฐกิจอะไรแต่มันอยู่ในระบบนิเวศเนี่ยมันอยู่ในห่วงโซ่อาหารนี่ค่ะจริงๆแล้วป่าชายเลนนะคะเราเคยเรียนรู้กันหลายครั้งแล้วมันเป็นพื้นที่เหมือนที่กั้นนะระหว่างป่า
สู่ทะเลใช่ไหมมันจะเป็นตัวกรองเป็นเหมือนตัวสร้างระบบนิเวศที่สำคัญมาก ถ้าใครอยากรู้เรื่องไปฟังอีกคลิปหนึ่งตอนไปเที่ยวสมุย3 วัน 2 คืนละเอียดมาก มาแล้ว พอไหมแค่นี้ นี่คือ นี่คือ ท่อนไม้เฮ้ยเจอแล้วค่ะ ใหญ่พอไหมถ้ายังไม่พอนี่ข้างบนนี่ หืมรูเบอร์เริ่มเลยค่ะ จริงๆ อันนี้กินได้แล้วมันแบบกระทบระบบนิเวศอะไรยังไงไหมคะ ไม่เลย เพราะมันอยู่ในขอนไม้ผุอยู่แล้ว ที่มันจะย่อยสลายอยู่แล้วพวกนี้ก็เป็นช่วยในการย่อยสลายพวกขอนไม้พวกนี้ด้วยพอมันเข้าไปเจาะปุ๊บมันก็มีรูพรุนก็ย่อยง่ายขึ้น ย่อยทำไมคะ ย่อยทำไมมันตายแล้วมันก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ เป็นสารอาหาร สารอาหารใช่พืชเนี่ยมันจะกินอนินทรีย์นะสารอนินทรีย์คืออินออร์แกนิกงั้นพวกที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นอินทรีย์หมดเลยเราก็เป็นอินทรีย์สารเราตายปุ๊บย่อยสลายไปนู่นแตกเป็นชิ้นกลายเป็นอนินทรีย์อีกทีหนึ่งเรายึดพืชก็ดึงกลับมาใช้สร้างสารอินทรีย์ให้เรานี่สมภาพพลัง เอ้ย โทษนะ โอเค โอ้ ยังไม่หมด โอ้ตายโอ้ยยังไม่หมดอีก นี่นักมายากลหรือเปล่าโอ้ยาวมากเลยโอ้ย คนละตัวโอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้คือตัวนี้ ตัวมาเริ่มเลย นี่นะคะ ความยาวคือนี่คือนิ้วมิ้นท์อะดูสิคะแล้วก็ยาวไปนี่นะคะ ยาวไปเรื่อยๆค่ะดูสิคะปลายมันอยู่ไหนคะเนี่ยปลายอยู่นี่เหรอคะ ยังไม่ถึง ยังไม่สุด ยังไม่สุดอีกโอ้แล้วตัวมันก็จะนิ่มๆอะค่ะทุกคนมันจะแบบปล่อยปกติพี่กินไหมคะ นิดหน่อยครับ คุณสมบัติมันคือ เป็นยาบำรุงครับ ชาวบ้านว่า พี่กินแล้วรสชาติมันเป็นยังไงอะคะ มันหอยนางรมเมื่อนะ เขากินกันดิบๆไหมคะ กินดิบเลยก็คือเวลาไปหาเสร็จใช้มีดเฉาะออกมาแล้วก็ดึงเป็นตัวแล้วก็ยุบแล้วก็ใส่น้ำตาม คือเขาแต่ว่าเขาไม่ได้กินเอาอร่อยเหรอะคะ ครับ แค่ เอากินเอา บำรุง กำลังใครบำรุง แค่บำรุง เอ้า ตัวหนึ่งก็โอเคที่เหลือก็เอาไปทำแปรรูปอาหารที่บ้านให้ลูกๆได้ทานกันเหมือนกัน ทำไมถึงคิดว่ามันแบบเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะคะในทางวิทยาศาสตร์ ในทางวิทยาศาสตร์ได้ไหมอาจะต้อม ในตัวมันก็อาจจะมีพวกฮอร์โมนอะไรบางอย่าง หรืออย่างสารประกอบในร่างกายบางอย่างที่มันอาจจะไปทำอะไรอย่างที่เขาเชื่อก็ได้แต่ต้องไปเช็คก่อนไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมิ้นบอกเอดิเตอร์มิ้นเอดิเตอร์เช็ค พี่นำไปก่อนเลยมาเนี่ยเรากินไม่หรอเดือนนี้เรากินยังถ้ายังไม่กินเราก็ไปเลยกินได้ไหมเนี่ย หายไหมนี่ไงเพื่อนผม อุ้ยอร่อยไหมคะ หวานหวานด้วย จริงเหรอ สุดยอดดีเอาทีนี้ เอาดิ มันไวไปพี่เอาใหม่อีกที มิ้นเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ให้อาจารย์ต่อ อาจารย์ ส่ง คะ ต่อให้อาจารย์ ก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม อันนึงสอง 1 2ฮึบอุ้ยถ่ายไม่ทันนะขออีกรอบได้ไหมคะ ยังไม่คืนที่ ได้รสชาติไหมอ่ะ ไม่ได้เคี้ยวเลยมันคาวๆอ่ะก็คงไม่แย่เอาฝาออกก่อน เอาออกให้มิ้นหน่อยได้ไหมคะฝาอะโดเมดาบ็อกป้าไม่น่าเลยอ่ะ เอาให้ความตั้งใจ ดูทุกคนสิคะดูทุกคนสิคะ ให้กำลังใจไง ขอน้ำใกล้ๆเลยได้ไหมคะ ได้ครับ เหมือนหอยนางรมค่ะ แค่ทรายเยอะไปหน่อยไม่ใช่ทรายด้วยกิน มันเป็นไม้ไม่ใช่ดิน กินไม้อร่อยค่ะ กลับตัวก็ไม่ได้ คือตรงที่ไม่มีไม้อ่ะ มันก็หวานนะเขียวตรงที่ไม่มีไม้มันหวานตรงที่มีไม้มันเป็นไม้อ่ะมันหวานอย่างเงี้ย
อยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะคะ เมื่อกี้คือแบบอร่อยมากแล้วก็สามารถกินได้โดยที่ไม่ทำลายระบบนิเวศนะคะ ตอนนี้นะคะเต็มไปหมดเลยพี่ต้อมนะคะอาจารย์ต้อมของเราเนี่ยก็จะจับไป1ตัวเพื่อการศึกษานะอันนี้คือมันรู้ไหมว่าน้ำมันสะอาดไม่สะอาดอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำจะสะอาดหรือเปล่า เขา เขาเกิด กิน ที่นี่เขาหนีไม่ได้ไง อ๋อ แต่ถ้าน้ำไม่สะอาดเขาก็มีวิธีการป้องกันตัวเองในการหุบปากไว้ เขาเลยบอกว่ามันเป็นตัวอะไรนะ อ๋อ เหมือน จะใช้เป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำได้ หอยเนี่ยเหรอ การกินเขาคือการกรองปล่อยให้น้ำผ่านเข้ามา ถ้าเกิดวันเนี้ยน้ำแย่เขาก็ไม่กรองอ้าวพอเขาไม่กรองก็เขาก็ขาดก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติก็ปิดไว้ หอยพวกนี้เช่นหอยอะไรบ้างอะคะ หอยพวกนี้หอยแมงคู่หอย เป็น นางรมหอยสองฝาแล้วมีหอยสองฝาหอยฝาเดียว อืม แล้วก็หอยไม่มีฝา แล้วก็หมึกเนี่ยพวกนี้อยู่กลุ่มเดียวกันหมด หมึกก็คืออยู่ในกลุ่มหอย ใช่ลำตัวอ่อนนุ่ม หัวกับเท้าอยู่ใกล้กัน หอยชักตีน ตาอยู่ตรงนี้ ตีนอยู่ตรงนี้ เอาเลย ใช่ไหม เอาเลยสับ ก็เดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปตรงป่าชายเลนวนๆนิดหนึ่งก่อนวันนี้ถือว่าได้รับความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับสัตว์แปลกๆต่างๆ รู้แล้วว่าหอยนี่คือหอยไม่ใช่เพลียง แต่ถูกเรียกว่าเพลียงแม้จะเป็นหอย เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดค่าความสะอาดของน้ำด้วยหอย เช่นหอยแมงภู่เป็นต้น ขอบคุณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะประมงขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะปรบมือขอบคุณสถานี สถานี ขอบคุณ วิจัย สถานี เพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามัน ขอบคุณสถานีวิจัยเพื่อชายการพัฒนาวิจัยชายฝั่งอันดามัน เอาใหม่ ก็ต้องขอบคุณสถานีวิจัยเพื่อการพัฒนา ชายฝั่งอันดามัน ชายฝั่งอันดามันด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนได้มาเที่ยวระนองกันบ้างแล้วก็มาชิมนู่นนี่เลยปิด เอาคำนี้ ได้ตัวที่ชอบไหมเรา เอาคำนี้แหละ ไม่ได้เลย เอาแค่คำนี้แหละไป หาต่อ